ชัวร์ก่อนแชร์ค่ะบนโลกโซเชียลนั้นมีการแชร์กันว่าการกลั้นปัสสาวะนั้นอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เรื่องนี้จริงหรือไม่ตรวจสอบกันได้อย่างไรติดตามกันได้กับคุณพีรพลอนุตรโสตค่ะหลายคนติดนิสัยกลั้นปัสสาวะครับอาจจะเนื่องด้วยเพราะงานหรือความไม่สะดวกแต่แล้วก็ต้องตกใจเมื่อได้รับแชร์ว่าหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตกระทันหันขณะเข้าห้องน้ำเพราะกลั้นปัสสาวะนานเกินไปจนสมองขาดเลือดชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกัน แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับผมจึงเดินทางไปสอบถามจากอาจารย์แพทย์ที่โรงพยาบาลศิริราชกลั้นปัสสาวะทำให้ตายได้เลยจริงไหมครับจริงๆการกลั้นปัสสาวะเนี่ยไม่ได้ทำให้เสียชีวิตอะค่ะการกลั้นปัสสาวะเนี่ยจะส่งผลต่อระบบทางเดินปัสสาวะทำให้เกิดการติดเชื้อได้ชัดเจนนะครับการกลั้นการอั้นไม่ได้มีอันตรายเท่ากับสิ่งที่อั้นไว้ซึ่งเป็นแหล่งของเชื้อโรคเวลาเราเก็บปัสสาวะส่งตรวจเนี่ยพอตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็จะเริ่มมีเชื้อโรคที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นเหมือนกันการที่เรากลั้นปัสสาวะไว้ให้มีปัสสาวะมากๆแล้วค่อยไปปัสสาวะทีเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงของการติดเชื้อที่มากขึ้นและเมื่อไหร่เรามีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะก็อาจจะนำไปสู่การติดเชื้อในกระแสเลือดตามมาถ้าเราไม่ได้รักษาให้ทันท่วงทีส่วนใหญ่มันเกิดจากการที่มีการค้างของเสียที่อยู่ในร่างกายเราเมื่อเราขับออกไปเชื้อโรคก็จะโดนขับออกไปค่ะแพทย์หญิงปีนิดายังเตือนไปถึงหญิงตั้งครรภ์โดยเฉพาะที่อายุครรภ์มากๆซึ่งมักจะปวดปัสสาวะบ่อยกว่าการกลั้นปัสสาวะไว้นอกจากเสี่ยงติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะแล้วถ้ารุนแรงขึ้นก็อาจจะมีผลเสียต่อลูกในครรภ์ได้ครับคือเมื่อเรารู้สึกปวดปัสสาวะก็ควรที่จะไปเข้าห้องน้ำในทันทีไม่ควรจะอั้นปัสสาวะไว้จนกว่าร่างกายจะทนไม่ไหวแบบนี้มันจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อการกลั้นปัสสาวะไม่ได้มีผลให้ความดันตกอย่างที่แชร์กันแต่การเบ่งนี่สิต้องระวังใช่ค่ะในผู้ป่วยบางรายที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคบางอย่างการเบ่งปัสสาวะเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการผิดปกติได้เช่นในผู้ชายสูงอายุเนี่ยอาจจะมีอาการปัสสาวะลำบากที่ต้องเบ่งการเบ่งอาจจะทำให้เกิดภาวะหน้ามืดหรือว่าความดันตกได้ค่ะแล้วจะมีอันตรายถึงชีวิตไหมครับไม่ทำให้ถึงกับเสียชีวิตในผู้ป่วยบางรายอาจจะทำให้มีอาการหน้ามืดได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยคนไข้อาจจะเริ่มดีขึ้นหลังจากหยุดเบ่งส่วนใหญ่จะเป็นในผู้ชายสูงอายุที่มีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโตเวลาปัสสาวะจะต้องอาศัยแรงในการดันเพื่อให้ปัสสาวะออกไปเพราะว่าต่อมลูกหมากที่โตเนี่ยจะเหมือนคล้ายๆอุดกั้นทำให้ปัสสาวะลำบากต้องเบ่งปัสสาวะไม่พุ่งอาจจะต้องมาปรึกษาแพทย์เพื่อรักษาหาสาเหตุค่ะเราควรดื่มน้ำให้เพียงพอตลอดวันรวม 2-3 ลิตรแต่ก่อนนอนอย่าดื่มมากจะได้ไม่ต้องลุกมากลางดึกส่วนการดื่มน้ำน้อยๆเพื่อให้ไม่ต้องอั้นนั้นระวังจะเป็นนิ่วนะครับคุณหมอย้ำว่าอาการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะรักษาให้หายได้และถ้าปรับพฤติกรรมให้ถูกต้องเหมาะสมแล้วก็จะไม่ต้องพบกับโรคนี้อีกครับแต่สรุปแล้วที่แชร์กันนี้เป็นอย่างไรครับเรื่องนี้จริงๆไม่ควรแชร์ต่อเพราะว่าการกลั้นปัสสาวะไม่ได้ทำให้เสียชีวิตแต่ว่าอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อได้มากขึ้นต้องระวังนะครับลักษณะนิสัยที่มองว่าเล็กๆน้อยๆอาจจะส่งผลกระทบใหญ่ๆต่อสุขภาพได้ครับแอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้ครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ @TNAMCOT หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ถึงจะไม่ได้มีอันตรายถึงกับทำให้เสียชีวิตนะคะแต่ว่าอย่ากลั้นปัสสาวะก็เป็นการดีที่สุดแล้วก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆนะคะเดี๋ยว